ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นทางผ่านหลักของเส้นทางการค้าระหว่างเมืองทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มักจะมีนักเดินทางพ่อค้าวานิชเดินทางผ่านไปมาอยู่เสมอหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีเศรษฐกิจดีบ้านเรือนแต่ละหลังก็ใหญ่โตโอโถงเพราะร่ำรวยจากการค้าขายและทำเกษตรกรรมชาวบ้านในหมู่บ้านนี้มีนิสัยเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่างคือชอบต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยือนบ้านหากมีคนจากแดนไกลเดินทางผ่านหมู่บ้านมาแล้วไม่มีที่พักชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ก็จะรีบเสนอตัวให้ไปพักที่บ้านของตนและจัดการเลี้ยงข้าวปลาอาหารอย่างดีพอบ้านนี้ทำแบบนี้บ้านอื่นเห็นก็ทำบ้างแรกๆก็ดูเป็นเรื่องของการแสดงความมีน้ำใจแต่หลังๆมาก็กลับกลายเป็นการแข่งขันกันอยู่ในทีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของเศรษฐีนีประจำหมู่บ้านบ้านของนางตั้งอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านพอดีจึงดูโดดเด่นมากทั้งจากลักษณะของบ้านที่ใหญ่โตโอโถงและจากคำร่ำลือในหมู่นักเดินทางรวมถึงพ่อค้าวานิชว่าหากเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเห็นบ้านหลังใหญ่ตรงทางเข้าหมู่บ้านก็ขอให้ทุกคนเข้าไปพักได้เลยเพราะเจ้าของบ้านใจดียินดีเลี้ยงดูและให้ที่พักหลับนอนเป็นอย่างดีซ้ำบางครั้งยังใจดีให้ของขวัญของฝากหรือของประดับบ้านที่แขกชอบและเอ่ยปากขออีกด้วยเศรษฐีนีม่ายผู้นี้ยินดีต้อนรับแขกทุกคนที่เข้ามาพักนางสั่งให้คนรับใช้ในบ้านทำอาหารอย่างดีจัดที่หลับที่นอนเป็นอย่างดีเพื่อให้แขกต่างเมืองได้กินอาหารที่ดีที่สุดและนอนหลับอย่างสบายที่สุดดังนั้นเงินทองของนางจึงค่อยๆหมดไปกับการแสดงความมีน้ำใจนี้ต่อมาไม่นานเศรษฐีนีม่ายผู้นี้ก็ป่วยและเสียชีวิตลงจึงเหลือแต่เพียงลูกชายคนเดียวที่ต้องบริหารทรัพย์สินเงินทองที่เหลืออีกทั้งคนในบ้านและบ้านหลังใหญ่ของเขาด้วยเนื่องจากเขาเกิดมาบนกองเงินกองทองอยู่แล้วทั้งชีวิตเกิดมาไม่เคยทำงานไม่เคยลำบากทุกๆวันเขาจึงกินอยู่และใช้เงินทองเหมือนตอนที่แม่ของเขาอยู่ไม่มีผิดแถมยังคงต้อนรับขับสู้แขกเรือต่างบ้านต่างเมืองที่เดินทางมาขอพึ่งพาอาศัยพักค้างแรมและกินอาหารที่บ้านของเขาด้วยชายหนุ่มรู้สึกว่าการบริการเรื่องเหล่านี้เพียงคนเดียวดูจะเป็นงานที่หนักเกินไปสำหรับเขาจึงคิดอยากจะมีคู่คิดคู่ใจเพื่อคอยมาดูแลเขาดูแลบ่าวไพร่คนรับใช้ในบ้านและคอยสั่งงานให้คนรับใช้คอยดูแลแขกที่มาขอพักค้างแรมเขาได้จัดส่งคนออกไปเป่าประกาศตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อหาหญิงสาวคนที่เหมาะสมมาแต่งงานกับเขาเมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปก็มีบรรดาแม่สื่อแม่ชักมืออาชีพพาหญิงสาวมากมายจากหมู่บ้านต่างๆมาให้ชายหนุ่มได้เลือกชายหนุ่มเลือกหญิงสาวคนที่ถูกใจเขาตั้งแต่แรกพบหน้าเธอเป็นหญิงสาวที่อยู่ในหมู่บ้านที่ไกลจากหมู่บ้านของเขามากหน้าตาสะสวยคมขำผิวพรรณเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านเจรจาพาทีอ่อนหวานดูฉลาดหลักแหลมเมื่อได้โอภาปราศัยกันแล้วก็ถูกใจกันเขาจึงเจรจากับแม่สื่อว่าชอบเธอและต่อมาการแต่งงานก็ถูกกำหนดขึ้นงานแต่งของลูกชายคนเดียวของเศรษฐีนีม่ายผู้ล่วงลับถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตมีงานเลี้ยง3 วัน 3 คืนสุราอาหารไม่ขาดตกบกพร่องคนที่มาร่วมงานก็มีทั้งคนในหมู่บ้านเดียวกันและจากหมู่บ้านอื่นๆรวมถึงคนที่เดินทางผ่านไปมาด้วยหญิงสาวที่เป็นเจ้าสาวคนใหม่เมื่อเห็นเงินทองที่ถูกละลายไปในงานแต่งก็เริ่มรู้สึกไม่ดีเพราะเธอนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอย่างเช่นสามีของเธอบ้านของเธอนั้นมีฐานะปานกลางทุกคนต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินมาดังนั้นเธอจึงรู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ทว่าเมื่อเพิ่งย่างเท้าเข้ามาอยู่ในบ้านหลังงามของสามีได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นเธอจึงไม่เคยเอ่ยปากพูดถึงเรื่องการใช้เงิน
ไปกับเรื่องที่ไม่ควรมากเกินกว่าเหตุหญิงสาวเฝ้าสังเกตดูสามีของตนก็พบว่าชายหนุ่มไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยนอกจากอาศัยกินเงินเก็บเก่าที่มารดาเก็บไว้ให้บ่าวไพร่ในบ้านก็ดูจะมากมายเกินงานที่ต้องทำฉันว่าคนงานในบ้านของเราจะมากเกินไปนะพี่หญิงสาวเอ่ยปากขึ้นในวันหนึ่งมากอะไรกันแค่นี้ยังไม่พอเสียด้วยซ้ำพอมีแขกมาขอพักที่บ้านพี่สั่งงานทีไรก็ไม่เคยได้ดั่งใจเลยชายหนุ่มบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรที่บ้านของเขาถึงต้องมีคนรับใช้หลายคนแขกที่ไหนกันเหรอจ๊ะก็แขกที่เป็นพวกพ่อค้าที่เดินทางผ่านหมู่บ้านของเรายังไงล่ะที่หมู่บ้านนี้มีธรรมเนียมประเพณีว่าแขกเรือมาเยือนบ้านก็เหมือนกับเทวดามาเยือนต้องเลี้ยงดูอย่างดีให้ที่หลับที่นอนอย่างดีเช่นกันพอแขกได้รับการดูแลดีๆเขาก็จะอวยพรให้เราได้แต่สิ่งดีๆนั่นคือสิ่งที่ชายหนุ่มอธิบายในสิ่งที่หญิงสาวสงสัยเมื่อหญิงสาวได้ฟังแล้วก็เริ่มมีเรื่องให้วิตกอีกข้อหลังจากวิตกเรื่องสามีของเธอที่ไม่ทำงานเอาแต่กินเงินเก่าอีกทั้งเขายังใช้เงินมากมายไปกับการต้อนรับแขกต่างเมืองเพื่อหวังจะได้รับคำอวยพรจากแขกเท่านั้นเธอเห็นว่าขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้เงินทองและสมบัติที่เขามีก็คงจะหมดลงไปในสักวันหนึ่งไม่เว้นแม้แต่บ้านหลังใหญ่หลังนี้ก็คงจะต้องถูกขายเป็นแน่เธอจึงคิดหาหนทางแก้ปัญหาและแก้นิสัยสามีของเธอเริ่มแรกหญิงสาวสืบถามจากคนงานเก่าแก่จนได้รู้ว่ามารดาของชายหนุ่มนั้นมีที่นาอยู่มากมายแต่ไม่ค่อยได้ทำประโยชน์อันใดเธอจึงสั่งให้คนงานในบ้านออกไปเตรียมการหว่านไถทำนาแม้จะไม่ได้นำข้าวไปขายที่ไหนแต่อย่างน้อยๆก็เพื่อจะมีข้าวให้คนในบ้านได้กินโดยไม่ต้องนำเงินเก็บไปซื้อคนงานบางคนก็ถูกสั่งให้ปลูกผักบ้างเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดบ้างเพื่อจะได้ผักได้ไข่เอามาไว้ทำกับข้าวแต่กระนั้นหากชายหนุ่มผู้เป็นสามีของเธอยังหน้าใหญ่ใจกว้างต้อนรับแขกเรือดุจเทวดาเช่นนี้หญิงสาวก็คิดว่าข้าวปลาอาหารที่ได้ให้คนงานในบ้านไปปลูกไปเลี้ยงนั้นก็คงจะไม่พอเป็นแน่หญิงสาวจึงคิดแผนการขั้นต่อไปอีกวันหนึ่งหลังจากคนงานในบ้านออกไปทำงานในไร่ในสวนจนเกือบหมดแล้วก็มีพ่อค้า2 คนจากต่างเมืองเดินทางผ่านมาพอได้เห็นบ้านของเธอทั้งสองก็มายืนอยู่หน้ารั้วชายหนุ่มผู้เป็นสามีจึงรีบสั่งให้คนงานในบ้านไปเปิดประตูต้อนรับและเชิญแขกเรือเข้ามาพักในบ้านทันทีเชิญท่านทั้งสองก่อนนะมาพักให้หายเหนื่อยเดี๋ยวฉันให้คนงานในบ้านไปเตรียมสำรับอาหารมาให้และจะให้คนงานเตรียมที่หลับที่นอนให้ด้วยหญิงสาวเฝ้ามองการกระทำของสามีแล้วรอจังหวะเหมาะเมื่อเขาเอ่ยปากว่าจะไปดูคนงานเตรียมห้องนอนให้พักเธอจึงสั่งคนงานที่กำลังเตรียมอาหารอยู่ให้ออกไปจากครัวเสียแล้วเธอจะทำเองหญิงสาวเลือกทอดปลาเค็มแล้วห่อด้วยใบตองพร้อมกับนำข้าวสวยสุกใหม่หอมกรุ่นห่อใส่ใบตองไว้เช่นกันจากนั้นก็เดินไปตำข้าวเปลือกหญิงสาวตำข้าวไปก็แกล้งร้องไห้ไปร้องเสียงดังจนแขกทั้งสองได้ยินแล้วรีบเดินมาดูน้องสาวจ๊ะนั่นจะเป็นอะไรหรือถึงได้ร้องไห้เสียงดังอย่างนั้นฉันเสียใจนะจ๊ะที่ช่วยอะไรพี่2 คนไม่ได้เลยช่วยพี่2 คนช่วยเรื่องอะไรเหรอจ๊ะพ่อค้าทั้งสองเอ่ยถามก็สามีของฉันนะสิเขามีนิสัยแปลกประหลาดและดุร้ายเขาชอบหลอกให้คนเข้ามาพักที่บ้านทำทีเป็นจะเลี้ยงข้าวปลาอาหารแต่ที่จริงเขาจะแกล้งให้พี่กินอาหารที่ใส่ยานอนหลับแล้วเขาก็จะใช้พวกพี่เป็นเหมือนกระสอบทรายเอาไว้ให้เขาซ้อมทุบตีเตะต่อยนะจ้าหาเธอว่าอะไรนะพ่
พ่อค้าต่างเมืองทั้งสองได้ฟังก็ร้องถามขึ้นมาพร้อมกันทันทีก็อย่างที่พี่ได้ยินนั่นแหละจ้ะทางที่ดีฉันว่าพี่ทั้งสองรีบหนีไปเสียก่อนที่เขาจะกลับมาเถอะจ้าหญิงสาวพูดด้วยสีหน้าหวาดระแวงขณะที่พูดก็ทำทีเป็นเหลียวซ้ายแลขวาคล้ายกับระแวงว่าสามีเธอจะมาหรือยังเมื่อพ่อค้าต่างเมืองเห็นอย่างนั้นก็มองหน้ากันแล้วตกลงใจว่าจะรีบหลบไปก่อนที่ชายหนุ่มจะกลับมานี่จ้ะฉันเตรียมข้าวปลาอาหารไว้ให้แล้วพี่ทั้งสองเอาไว้กินระหว่างทางนะจ๊ะทั้งสองรับข้าวและปลาทอดห่อใบตองมาใส่ย่ามแล้วรีบเดินออกจากบ้านทันทีซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ชายหนุ่มเดินมาถึงก็เห็นว่าแขกกำลังรีบเดินออกจากบ้านจึงเอ่ยปากถามกับหญิงสาวอ้าวนั่นพวกเขาทั้งสองคนกำลังจะไปไหนกันหรือเขาไม่พอใจฉันนะจ้าเลยโมโหเดินออกจากบ้านไปซะอย่างนั้นแล้วนี่เธอทำอะไรให้พวกเขาไม่พอใจล่ะรู้ไหมแขกออกจากบ้านไปด้วยความโมโหแบบนั้นเราจะไม่ได้คำอวยพรดีๆจากเขานะบ้านเราจะโชคร้ายก็เขาจะขอเอาสากตำข้าวไปนะสิฉันจะให้ได้ยังไงสากนี่พวกคนงานเอาไว้ใช้ตำข้าวเปลือกให้เรากินนะจ๊ะก็แค่สากตำข้าวเขาขอก็ให้ไปเดี๋ยวเราซื้อใหม่ก็ได้แขกอยากได้อะไรก็ให้เขาไปเถอะชายหนุ่มว่าอย่างนั้นก่อนจะคว้าสากมาจากมือของภรรยาแล้วออกวิ่งตามแขกไปเดี๋ยวก่อนท่านทั้งสองรอก่อนข้าเอาสากมาให้ท่านแล้วท่าทีวิ่งกระหืดกระหอบพร้อมกับชูสากตำข้าวไปด้วยยิ่งทำให้พ่อค้าทั้งสองหวาดกลัววิ่งหนีชนิดที่ไม่เหลียวหลังมาดูเลยสักนิดชายหนุ่มที่วิ่งตามจนเหนื่อยสุดท้ายก็ยอมแพ้เดินกลับมาบ้านและต่อว่าภรรยาของตนเองเธอกำลังจะทำให้เราโชคร้ายรู้ไหมที่ทำให้แขกหนีออกจากบ้านไปแบบนั้นแถมเขายังไม่ทันได้อวยพรให้เราด้วยต่อไปบ้านเราก็คงจะมีแต่ความโชคร้ายพี่นั่งลงก่อนพักให้หายเหนื่อยนะเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังหญิงสาวเอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วจัดแจงที่นั่งให้สามีนั่งพักจนเขาหายเหนื่อยเธอจึงเริ่มพูดกับเขาพี่รู้ไหมการที่เราจะใจดีมีน้ำใจกับคนอื่นน่ะเราทำได้แต่เราต้องไม่เดือดร้อนจากความใจดีนั้นพี่เองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเงินทองของเราก็มากมีชายหนุ่มเอ่ยแย้งกับหญิงสาวตอนนี้น่ะใช่แต่ถ้าพี่ขืนยังใจดีเปิดบ้านต้อนรับแขกตลอดเวลาจัดสรรหาอาหารดีๆจัดที่หลับที่นอนให้โดยที่พี่ไม่ได้คิดทำงานทำการอะไรให้ทรัพย์สินงอกเงยขึ้นมาเลยมันจะทำให้เราเงินหมดเข้าสักวันนะพี่ชายหนุ่มได้ฟังก็เริ่มคิดว่าเขาไม่ได้ทำงานจริงอย่างที่ภรรยาบอกพี่รู้ไหมว่าทุกวันนี้ฉันต้องสั่งให้คนงานในบ้านไปช่วยกันทำนาปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อจะได้มีข้าวมีกับมาไว้ให้พี่คอยเลี้ยงแขกต่างบ้านต่างเมืองถ้าฉันไม่สั่งให้คนงานทำแบบนี้และปล่อยให้พี่นำทรัพย์สินเก่าที่เคยมีอยู่ใช้ไปกับการซื้อข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงแขกอีกไม่นานหรอกเงินทองของพี่ก็จะหมดแม้แต่บ้านหลังนี้ก็คงจะต้องถูกขายการที่เราจะใจดีเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะจ๊ะอีกอย่างเกิดเป็นคนก็ต้องทำงานจะมามัวนั่งเฉยแล้วกินสมบัติเก่านั้นวันหนึ่งมันก็ต้องหมดลงอย่างแน่นอนแล้วเธอจะทำยังไงจะไม่ให้พี่เลี้ยงดูแขกต่างบ้านต่างเมืองเลยหรือพวกเขาเดินทางผ่านมาไม่มีที่ให้พึ่งพิงนะใครๆต่างก็รู้ว่ามาถึงหมู่บ้านนี้จะต้องมีที่พักมีข้าวปลาอาหารให้กินไม่เคยอดเรื่องนี้เราจัดการได้ง่ายนิดเดียวเราก็ไปสร้างศาลาหลังใหญ่เอาไว้ริมทางให้คนเดินทางได้ใช้อาศัยหลับนอนได้กลางวันก็มีโรงอาหารที่จัดเตรียมอาหารเอาไว้ในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเลี้ยงพวกเขา
ค่นี้พี่ก็สามารถช่วยเหลือคนเดินทางจากต่างบ้านต่างเมืองได้แล้วโดยที่ตัวเองไม่ต้องสิ้นเปลืองมากเกินไปโดยใช่เหตุจ้าเธอนี่ช่างคิดจริงๆแบบนี้ใครๆก็คงว่าพี่ไม่ได้ว่าใจร้ายใจดำกับคนต่างถิ่นใช่จ้ะเราช่วยเหลือคนได้แต่ก็ต้องช่วยแค่พอประมาณไม่ใช่ช่วยจนตัวเองต้องเดือดร้อนหรือช่วยเพียงเพราะใครๆก็ทำกันช่วยเพราะไม่อยากเสียหน้าหรือช่วยเพราะต้องแข่งขันกับคนอื่นขอบใจเธอมากนะที่ช่วยแนะนำพี่ไม่อย่างนั้นพี่ก็คงทำเหมือนอย่างที่เคยทำโดยที่ไม่ได้คิดถึงการข้างหน้าเลยว่าตนเองจะเดือดร้อนในที่สุดชายหนุ่มชมภรรยาของเขาที่ช่างคิดรอบคอบวางแผนอนาคตและไม่ได้เป็นคนไร้น้ำใจเขาขอบคุณเธอและบอกว่าเขาดีใจมากเพียงใดที่ได้เธอมาเป็นภรรยา